อยู่ในมือผมแล้วนะครับเมาส์ที่ผมตั้งตารอมานานมากๆนะครับเพราะว่าเขาเปิดตัวมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ร้านไม่มอดเพิ่งมีโอกาสได้นำเข้ามาครับก็คือตัวนี้ครับ Ninjutsu 10 ครับเป็นเมาส์ที่ผมบอกได้เลยว่าเขาจะเป็นรูปทรงใหม่เป็นรูปทรงที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับแล้วก็ดีเทลข้างในของเมาส์ตัวนี้เยอะมากๆผมอยากจะให้เพื่อนๆที่สนใจเมาส์ตัวนี้อยู่นะครับตั้งใจดูคลิปนี้ให้ดีนะครับเพราะว่าข้อมูลทั้งหมดเป็นข้อมูลที่ผมพยายามค้นหามาอย่างละเอียดที่สุดนะครับตั้งแต่เรื่องของสเปคยันเรื่องของซอฟต์แวร์เลยอยากจะให้ดูทั้งหมดในคลิปนี้นะครับไปดูกันว่าเมาส์ตัวนี้มันพอจะเป็นเมาส์ใหม่ของเพื่อนๆในปี 2026 นี้ได้ไหมครับโอเคครับขอไปไวๆแล้วกันนะครับร้านไม้มอสครับเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ Ninjutsu ในไทยอย่างเป็นทางการนะครับนำเข้ามา2สีครับแล้วก็มีประกันไทยด้วยคือสีขาวกับสีดำตัวนี้นะครับเพื่อนๆชอบแบบไหนครับผิวสัมผัสมีความฝืดพอๆกันนะครับมีการเคลือบมานะครับแล้วก็ดีเทลด้านข้างตัวเมาส์ครับจริงๆมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นเพื่อนๆเห็นไหมสีดำมันอาจจะมองยากนิดนึงนะครับแล้วก็โลโก้ Ninjutsu ตรงนี้คือสีดำมันจะเป็นโลโก้สีดำอ่ะมันเลยแอบมองยากนิดนึงก็สำหรับคนที่ชอบเมาส์ดำนะครับเจ้า10ตัวนี้ดำดุมากๆเลยนะครับแล้วก็สีขาวก็จะมีความคลีนๆหน่อยแล้วก็ตัดด้วยสีน้ำเงินนะครับสีของแบรนด์ Ninjutsu แล้วก็ตัวรับตัวนี้ครับรองรับคลื่นเรทสูงสุดที่ 8,000 นะครับแล้วก็ไฟเนี่ยมันจะมีความสว่างโคตรเลยคือถ้าเกิดห้องมืดเนี่ยไฟตัวนี้มันจะแสบตามากๆซึ่งในซอฟต์แวร์เนี่ยเราจะปรับได้แค่เปิดหรือปิดไฟนะครับแล้วก็จะเป็นโหมดอีก3โหมดนะครับในการสลับสีไฟอะไรประมาณนี้ครับสายเคเบิลครับจะเป็นสีเดียวกับตัวเมาส์ครับสติ๊กเกอร์ Ninjutsu แล้วก็ฟีดเมาส์ครับที่ทาง Ninjutsu เรียกว่า Hyper Sketch นะครับซึ่งแกะกล่องออกมาเขาจะยังไม่ติดฟีดให้นะครับก็จะมีฟีด2แบบคือเป็นแบบผืนใหญ่แบบนี้นะครับสำหรับพวกที่เน้นคอนโทรลนะครับแล้วก็จะเป็นฟีด Sketch Dotแถมมาตรงนี้นะครับซึ่งฟีดตรงนี้อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมรู้สึกว่าฟีดดอทมันจะมีความแบนมากๆเลยคือเวลาถ้าเกิดใช้กับแผ่นผ้าผมแอบรู้สึกว่าฟีดตัวเนี้ยมันจะไม่ทำงานเลยคือฟีดตัวเนี้ยมันเหมาะกับสำหรับคนที่เล่นแผ่นกระจกเท่านั้นนะครับอันนี้จากการที่ได้ลองจริงๆนะแล้วก็ฟีดผืนใหญ่เนี่ยผมรู้สึกว่าเหมาะกับแผ่นผ้ามากที่สุดนะครับแล้วก็ฟีดตัวนี้ผมแอบรู้สึกว่ามันเป็นฟีดคอนโทรลว่ะเพราะว่ามันจะมีความช้าๆหน่อยคือถ้าเกิดใครอยากได้ลื่นๆจ๋าเลยผมคิดว่าอาจจะต้องเปลี่ยนฟีดเมาส์นิดนึงนะครับหรือว่าใช้เป็นฟีดดอทก็ได้แต่ขอให้มันมีความหนานิดนึงนะฟีดที่ให้มาผมรู้สึกว่าแอบแบนเป็นนิดนึงครับผมเพิ่งลองช่างเหมือนกันครับ2ตัวนี้น้ำหนักไม่เท่ากันนะสีดำนะครับ 46.1 นะครับส่วนสีขาว 46.8 ครับน่าจะเป็นเพราะสีขาวเนี่ยเขาอาจจะเคลือบสารกันเหลืองมาประมาณนั้นนะครับทำให้น้ำหนักต่างกันนิดหน่อยซึ่ง Ninjutsu ครับเขาจะมีให้เลือก2รุ่นคือรุ่น10ธรรมดานะครับตัวนั้นแบตใหญ่นะครับสามารถใช้งานได้140ชั่วโมงน้ำหนักอยู่ที่ราวๆ53 กรัมนะครับอันนี้น้ำหนักตามในเว็บไซต์นะอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น10 Air ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้95ชั่วโมงเพราะว่าแบตเล็กนะครับก็น้ำหนักตามที่เห็นเมื่อกี้เลยประเด็นสำคัญในคลิปนี้คือเรื่องของรูปทรงนะครับเพราะว่าทาง Ninjutsu เขามีการคิดค้นรูปทรงใหม่เลยเขาใช้คำว่า all new shape เลยผมขอเปรียบเทียบรูปทรงกับ Superlight 2แล้วกันนะครับซึ่งเป็น multi pro player ใช้เยอะที่สุดนะครับภาพนี้จาก all new shape ครับสังเกตว่าจะมีความยาวเท่ากันเลยเพียงแต่ว่าส่วนด้านหน้าเนี่ยส่วนสวิตช์คลิกเนี่ยเจ้า Superlight เนี่ยมันจะมีความสมมาตรมากๆเลยนะครับจะมีความเท่ากันส่วนเจ้า10เนี่ยด้านหน้าจะแอบเตี้ยๆนิดนึงครับผมขอวัดความกว้างสดๆส่วนบริเวณกริปจับนะครับเจ้า10 Air นะครับอยู่ที่ราวๆ60.1 นะครับ 60.1 มิลส่วน Superlight 2 ครับอยู่ที่ราวๆ59.8 เอาจริงๆเราสามารถพูดได้ว่ามันเท่ากันได้นะครับความกว้างบริเวณส่วนกริปจับเท่ากันเพียงแต่ว่าส่วนจุดสูงสุดของตัวเมาส์อ่ะ Superlight เนี่ยมันจะมีความตรงกลางเลยจุดสูงสุดของตัวเมาส์อยู่ตรงกลางจุดสูงสุดสูงอยู่ที่ราวๆ 39.2 ครับส่วน10 Air ผมแอบรู้สึกว่ามีความเตี้ยกว่าหน่อยๆนะจุดสูงสุดของตัวเมาส์อยู่ค่อนไปทางส่วนท้ายนะครับวัดได้ราวๆ 38.3 ครับโดยรวมเจ้า10จะมีความเตี้ยกว่านะครับแต่เป็นความเตี้ยกว่าที่ไม่มากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ G Pro จริงๆรู้สึกว่าส่วนบริเวณด้านท้ายตรงเนี้ยมันจะมีความสัมผัสกับอุ้งมือน้อยกว่า G Pro G Pro จะมีความแน่นกว่า G Pro ส่วนนี้จะมีความแน่นกว่าอันนี้เรายังพอมีอิสระให้เราได้ทำการเคลื่อนไหวตัวเมาส์ในแนวขึ้นลงได้นะครับยังมีพื้นที่ให้เราหายใจนิดนึงส่วนบริเวณด้านข้างตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันจะมีความเรียบกว่า G Pro คือ G Pro เนี่ยตรงนี้มันจะแผ่ออกไปตรงนี้มันจะมีความดันกับอุ้งมือเรามากเนี่ยมันจะแผ่ออกนะครับแต่10ตรงนี้มันจะมีความตรงๆมากกว่ามีความเรียบมากกว่ารู้สึกว่าไม่แน่นมือดีซึ่งมันเหมาะกับการจับแบบคอกริปหรือว่าไฮบริดมากเลยนะครับปาล์มกริปก็ยังได้เหมือนกันสำหรับคนที่นิ้วไม่ยาวมากนะครับตัวนี้จับปาล์มกริปได้แน่นอนผมลองแล้วผมก็รู้สึกว่าเจ้า10เนี่ยจะมีอิสระในการวางนิ้วนางกับนิ้วก้อยได้มากกว่าโซล่านะครับคือส่วนบริเวณเนี้ยมันจะมีพื้นที่เยอะ
เวลาเราวางนิ้วนางกับนิ้วก้อยเราจะมีอิสระในการเคลื่อนที่เหมือนกันมีอิสระในการจับคือพื้นที่ตรงนี้มันเยอะนะครับจะมีความแตกต่างกับโซละพื้นที่ตรงนี้มันจะแคบเวลาวางนิ้วนางกับนิ้วก้อยไปจะค่อนข้างล้นยิ่งคนนิ้วใหญ่ๆแบบผมตรงนี้จะรู้สึกว่าล้นมากพูดง่ายๆคือเทนจะมีความสบายมากกว่าแล้วก็จะมีอิสระในการวางนิ้วได้มากกว่านะครับพื้นที่ตรงนี้มันจะเยอะนะครับสรุปง่ายอีกครั้งนะครับมีความคล้าย G-Pro คือจะเป็นทรงตรงๆหน่อยจะไม่ได้คอดจะไม่ได้เว้าอะไรมากนะครับเพียงแต่ว่าส่วนบริเวณด้านท้ายจะมีพื้นที่ให้เราหายใจมากกว่า G-Pro นะครับแล้วก็ใช้เล่นนานๆจะมีความรู้สึกสบายแล้วก็ที่สำคัญน้ำหนักเบากว่า G-Pro Superlight 2พอสมควรเซนเซอร์ครับ Ninjaso เขาได้ร่วมมือกับ PicArt นะครับในการสร้างเซนเซอร์ของตัวเองครับชื่อว่า M Ninja ซึ่งจะมีชื่อเขียนไว้ตรงชิปเซตตัวนี้เลยนะครับซึ่งความสามารถมันก็คือ3950นั่นแหละระดับเดียวกันครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวรับ 8K ในกล่องเลยนะครับไม่ต้องซื้อแยกนะครับแล้วก็น่าจะเป็น 8K แท้ๆเลยนะครับข้างในผมไม่กล้าแงะนะครับแต่น่าจะมีแผงวงจรข้างในอะไรเยอะมากเลยสวิตช์คลิกครับเขาให้ชื่อว่า Hyper Switch นะครับจะเป็นสวิตช์ที่ทาง Ninjaso พัฒนาเองนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Mechanical นะครับไม่ได้เป็น Optical ไม่ได้ทำงานด้วยแสงนะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูภาพนี้นะครับจะเป็นภาพการวางตำแหน่งสวิตช์ของเจ้าเทนตัวนี้นะครับสังเกตว่าตัวสวิตช์มันจะมีความเอียงสอดรับกับสวิตช์คลิกที่มันมีความเอียงเหมือนกันนะครับซึ่งเทคโนโลยีนี้ผมเคยเห็นในเจ้า Run River Tan V4 นะครับก็โดยรวมผมรู้สึกว่าตัวสวิตช์จะมีความแน่นมากขึ้นมีความนิ่งมากขึ้นไม่โยกแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวสวิตช์มีความดิดเด้งดีมากนะครับผมรู้สึกว่าสวิตช์ตัวนี้มันให้อารมณ์คล้ายๆเจ้า XM2 ของ Endgame Gear ว่ะคือมันเป็น Mechanical เหมือนกันนะครับเป็น Mechanical เหมือนกันมีความดิดเด้งดีมากแล้วก็ใช้แรงในการคลิกไม่เยอะเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆฟังเสียงก็น่าจะรู้นะเสียงมันจะมีความแหลมๆหน่อยแล้วก็สแปมได้รัวมากระยะการสั่งการสั้นมากรู้สึกว่าเป็นเมาส์หนึ่งตัวที่คลิกสนุกมากๆนะครับผมรู้สึกว่า Mechanical ในยุคหลังๆเนี่ยมันไม่เบิ้ลแล้วนะครับเขาทำมาดีมากขึ้นแล้วตัวนี้คลิกดีมาก Scroll View แบ่งสเต็ปชัดเจนซอฟต์แวร์ Ninja Force ครับตั้งค่าผ่านเว็บได้ครับหน้าแรกเป็นการรีแมปปุ่มนะครับหน้าที่2เป็นเรื่องของ DPI แล้วก็พิงเลทสูงสุดที่ 8,000 ตรงนี้นะครับตรงนี้ครับ System Mode ครับเราสามารถปรับได้ระหว่าง High Speed กับ Competitive นะครับพูดได้ง่ายก็คือตัวเมาส์จะมีการกินพลังงานที่มากขึ้นนะครับแต่ก็อาจจะทำให้สามารถแทร็กเป้าได้อย่างรวดเร็วตัวชิปเซตข้างในจะมีการ Active ตลอดเวลานะครับแล้วก็จะมีค่า Latency ที่ต่ำที่สุดนะครับแต่ก็อาจจะแลกมาด้วยการกินพลังงานที่มากขึ้นนะครับแบตอาจจะหมดไวมากขึ้นอาจจะครึ่งต่อครึ่งเลยสมมุติใช้ได้95 ชั่วโมงก็เหลือที่40กว่าชั่วโมงครับ Hyper Click ตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่ามันจะคล้ายกับเทคโนโลยีของ Endgame Gear ที่เราสามารถเลือกโหมดการทำงานของสวิตช์ได้ของ Endgame Gear เขาจะเป็น GX Speed ใช่ไหมประมาณเนี้ยอันนี้ให้ชื่อว่า Hyper Click นะครับถ้าเกิดเราเปิดเนี่ยตัวสวิตช์มันก็จะลดการประมวลผลการคลิกของเราบางอย่างออกไปนะครับทำให้เราสามารถคลิกได้ไวมากยิ่งขึ้นกดปุ๊บติดปั๊บอะไรประมาณนี้นะครับแต่มันก็อาจจะส่งผลในเรื่องของความเสถียรครับบางครั้งนะครับถ้าเกิดเรากดเร็วๆสแปมรัวๆอาจจะทำให้เมาส์เบิ้ลได้นะครับอันนี้มันเป็นเรื่องของการส่งข้อมูลข้างในนะครับมันไม่เกี่ยวกับตัวสวิตช์นะครับตัวสวิตช์ Mechanical ตัวนี้ไม่มีอาการเบิ้ลอยู่แล้ว 100% นะครับแต่มันจะเป็นเรื่องของการประมวลผลข้างในมากกว่านะครับแต่เท่าที่ลองใช้ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าเมาส์มันจะเบิ้ลอะไรนะครับถึงแม้เราจะกดเป็นออนผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าสำหรับคนที่เล่น Tactical Shooter นะครับไม่ได้สแปมเมาส์บ่อยๆใช้ยิงเป็นแท็บใช้ยิงเป็นชุดผมแนะนำให้เปิดได้แต่สำหรับคนที่ชอบกดรัวๆสแปมรัวๆแบบกดถี่ๆมากๆผมแนะนำให้ปิดดีกว่านะครับส่วนเรื่องของ motion sync ครับถ้าเกิดคนที่เล่นเกมแนวแท็กเป้าไวๆOverwatch 2 Apex Call of Duty นะครับ Marvel Rival ผมแนะนำให้เปิดได้เพราะว่ามันจะทำให้การเคลื่อนเป้าของเรามีความสมูทมากยิ่งขึ้นแต่สำหรับคนที่เล่นพวก Tactical Shooter นะครับ CS2 Valorant ผมแนะนำให้ปิดมากกว่าเพราะว่าบางครั้งรู้สึกว่าการเคลื่อนเป้าของเรามันอาจจะไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะถ้าเล่น Tactical Shooter แน่นอนให้ปิดดีกว่าSleep Time เรื่องการประหยัดพลังงานนะครับข้ามไป Angle Tune ก็ข้ามไปนะครับสำหรับคนที่ชอบจับเมาส์เอียงๆนะครับ Slam Click ตรงนี้ครับ Low Medium High ตรงนี้ครับมันคือเวลาเรายกตัวเมาส์แล้วเราจะกระแทกตัวเมาส์ลงกับแผ่นรองเมาส์บางครั้งนะครับที่เวลาเรากระแทกกับแผ่นรองเมาส์มันอาจจะทำให้ตัวเมาส์มันมีการคลิกเองได้การที่เราเปิด Slam Click ตรงนี้นะครับมันจะช่วยหน่วงเวลาตัวเมาส์กระแทกเนี่ยมันจะทำให้ตัวเมาส์ไม่คลิกเองนะครับยิ่งถ้าเกิดเราเปิดเป็น H เปิดเป็น High เนี่ยมันก็จะหน่วงเยอะเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่แนะนำให้ไปเปิดมากนะครับเอาจริงๆผมแนะนำแค่ L ก็พอนะครับก็จะช่วยเวลาบางคนที่กระแทกเมาส์แรงๆนะครับจะช่วยลดอาการที่เมาส์คลิกเองได้
Liberty 10 ครับก็ 0.7 1 แล้วก็ 2 ครับซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่เราสามารถตั้งค่าอะไรได้เยอะมากเลยอันนี้ชื่นชมนะครับแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆนะครับทาง Ninjaso เขามีการคิดค้นแล้วก็ตั้งชื่อเป็นของเขาเองอันนี้น่าสนใจมากตรงนี้เรื่องของ Dongle 8K ครับสังเกตว่าจะมีให้ปรับแค่เปิดกับปิดไฟนะครับแล้วก็โหมดไฟจะมี3แบบแล้วก็จะไม่มีให้ปรับความสว่างนะครับซึ่งตัวนี้สว่างมากนะครับเอาจริงๆถ้าเกิดมันตรงกับตาเราเนี่ยมันจะแยงตาเราพอสมควรเลยอันนี้ก็แนะนำให้ปิดไปดีกว่ามาโครเซตติ้งนะครับเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ซึ่งในเว็บเนี่ยมันจะอัปเดตเฟิร์มแวร์ไม่ได้นะครับจะต้องโหลดตัวซอฟต์แวร์เนี่ยลงเครื่องนะครับถึงจะอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ซึ่งผมอัปแล้วไม่มีปัญหาอะไรครับโอเคครับเรื่องสำคัญความรู้สึกในการใช้งานครับผมอยู่กับเจ้า 10 Air มานานพอสมควรนะครับเพราะว่าผมอยากจะรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้ครับเพราะว่าเจ้าโซลาร์เนี่ยเป็นหนึ่งในเมาส์ที่ผมชอบโคตรเลยเพราะฉะนั้นสินค้าของ Ninjaso ผมชอบมากๆโซลาร์เนี่ยแม่งทำมาดีมากๆถ้าเกิดเปรียบเทียบกันนะผมมีความรู้สึกว่าเจ้า10จับได้สบายมากกว่าเพราะว่าโซลาร์ด้วยความที่เขาเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งนะครับส่วนบริเวณตรงนี้มันจะมีพื้นที่น้อยเวลาผมวางนิ้วนางกับนิ้วก้อยไปพื้นที่มันค่อนข้างแคบเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้วยความที่มันเหมาะกับการจับแบบคอกริปนะครับเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งมันจะทำให้นิ้วของเราขาดอิสระในการเคลื่อนที่นะครับมือของเรามันจะต้องจิกเมาส์ตลอดเวลานะครับกลับกันเจ้า 10 Air นะครับส่วนด้านข้างมันจะมีความตรงๆเรียบๆนะครับแล้วก็ไม่ได้คอดอะไรเท่าไหร่ผมรู้สึกว่านิ้วเรามันจะมีอิสระในการวางนิ้วเราจะมีพื้นที่ในการวางในการเคลื่อนที่ที่เยอะพอสมควรนะครับรู้สึกว่า 10 Air จับได้สบายมากกว่าซึ่งจริงๆแล้วผมอยากจะเปรียบเทียบกับ Superlight มากกว่าซึ่งเป็นทรงที่โปรเพลเยอร์ใช้เยอะมากที่สุดนะครับเป็นทรงยอดฮิตเป็นทรงในตำนานผมรู้สึกว่า10มีอิสระในส่วนท้ายมากกว่านะครับมันจะมีพื้นที่ให้เราหายใจมากขึ้นแล้วก็ Superlight จริงๆมันก็เป็นทรงที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าส่วนตัวผมนะผมจะแอบชอบพวกเมาส์ที่ทรงด้านหน้าเตี้ยมากกว่าคือจุดสูงสุดของเมาส์ตัวนี้มันจะค่อนไปด้านหลังเว้ยมันจะอยู่บริเวณประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆค่อนข้างมีความล้ำมากๆนะอย่างเรื่องของการวางตำแหน่งของสวิตช์นะครับเท่าที่ผมนึกออกนะรู้สึกจะมีแค่เจ้าดันริเวอร์ทานกับเจ้า 10 Air ตัวนี้นะครับที่มีการวางตำแหน่งสวิตช์เอียงแบบนี้ซึ่งก็ถือว่าใหม่พอสมควรในวงการเกมตอนนี้นะครับนั่นแหละด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะครับรู้สึกว่าเป็นเมาส์ตัวหนึ่งที่น่าจับตามองในปี 2026 มากเอาจริงผมเชียร์เมาส์ตัวนี้นะครับอยากจะให้คนใช้เยอะๆมากกว่า G Pro ด้วยซ้ำเอาจริงรู้สึกว่า G Pro มันแอบน่าเบื่อไปนิดนึงสำหรับคนที่ใช้ G Pro แล้วรู้สึกอยากลองทรงใหม่ๆผมคิดว่า 10 Air คือคำตอบแล้วก็อย่าลืมเขามี2รุ่นให้เลือกนะครับคือ10ธรรมดากับ10 Air นะครับก็ส่วนตัวผมคิดว่าเรื่องของแบตเยอะๆอาจจะไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ผมเน้นไปที่น้ำหนักมากกว่าตอนนี้นะครับแล้วก็น้ำหนักประมาณนี้49ปลายๆรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคพอสมควรนะครับไมค์มอสนำเข้ามาขายแล้วนะครับไปช้อปปิ้งแล้วกันสำหรับคนที่ชอบสีดำดุสีดำก็เท่มากๆนะครับแล้วก็โทนขาวน้ำเงินก็เท่เหมือนกันนะครับลองเลือกดูแล้วกันนะครับ